ตอนนั้นสิกลับเอาเองนะผู้บ่ได้ถือย่างไว้ติเออเฮ็ดหยังมีเซเว่นบ้านเฮาก็มีมันเขามันมีแต่สีฟ้าแล้วเนาะ บ่ ผมไปเบิ่งหลายรอบแล้ว ฝนก็ตกบ้านนี้จังจังมักสังอืม เงยยาวไว้ปวดหนักนะ อันผู้นักก็นักผู้ย่างก็ย่างจังนะพายุเขาเออจังบ่ครับจังบ่